โอ้เสียน้ำใสแอบวิ่งงานหมูหรือเปล่านี่นี่เขียวนี่เขียวงานจะเขียวมีงานจะเขียวสีเขียวเอ้ยแมนวะเนาะวันสีเขียวเบิดมือบ่วะน่ะ เอาสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ฟิล์มแมคโครซิงอุดรครับผมมาวันนี้ทางนี่เละตุ้มเป๊ะเลยครับพายุฝนก็มาอีกแล้วอยู่ที่บ่อลูกรังของเสียโนดครับทีมงานมาเพิ่มซับอยู่กับเจ้าฮิตาชิครับผม EX 200-2ด้านหลังฝนนี่มืดมาแล้วครับเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดครับผมโอ้เสียน้ำชัยเนี่ยแอบวิ่งคนเดียวนะ ฮะนี่แซ่ก่อนบ่รู้บ่หันเห็นมาอยู่บ่หันมาจักว่านี่ครับเสียโนดให้ช่างมาตั้งเพชเชอร์ให้ใหม่ครับเมื่อวานตั้งปั๊มเจ้า EX 200ลูกรังแดงสวยมากครับบ่อนี้เป็นลูกรังเม็ดเล็กครับยังก่อนโซยังไปไปได้ครับไปได้เที่ยวนี้ตรงนี้ไม่มีปัญหาครับทางมันค่อนข้างแข็งครับจะมีตรงนี้นิดนึงครับเดี๋ยวก็แน่นครับผมทางเพราะว่าเริ่มขยับออกมาด้านนอกเรื่อยๆครับ
งไฮเทคฝาทมงานไรอยู่ป่ะเด็กเที่ยวมาอีกแล้วป๋าทมบอกว่าอยู่หน้างานที่เทนี่รถเสียแบ็กครับรถเสียแบ็กจมเจ้าร็อกกี้165ครับผมเพิ่งสังเกตเห็นครับเสียโนดเปลี่ยนเทอร์โบเจ้าฮิตาชิใหม่ว่านี่เทอร์โบดูใหม่ๆครับแต่ยังดีอยู่ครับผมที่พายุไม่ได้มาทางนี้เต็มๆครับเดี๋ยวตกเดี๋ยวแดดครับก็ถือว่าพอได้อยู่ไม่ใช่อุปสรรคอะไรมากมายครับโอ้ใส่เยอะด้วยนี่ เฟืองท้ายค้ำแล้วครับติดดินแล้วไอ้ครับผม195ครับ HO 7D เกียร์8 รอบ 2ครับเฟืองท้าย Mitsubishi ครับใส่ของฟูดโซ่นะครับโอเคครับส่วนวิดีโอชุดนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ